นะคะวันนี้มาใน How to แต่งหน้าที่หลายคนเรียกร้องมาว่าแบบมันคลีนมากแล้วมันดูสวยมากเหมือนใส่ฟิลเตอร์ IG เลยนะคะวันนี้เนี่ยก็จะมาทำลุคแต่งหน้าลุคนี้ให้ดูกันนะคะเป็นลุคที่ทุกอย่างในดูคลีนแล้วก็เราเน้นสีปากเป็นหลักนะคะให้มันดูแบบกลอสซี่ดูแบบเป็นกลาสสกินอะไรอย่างเงี้ยหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะมาดูกันค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะวันนี้เราจะทำแบบว่าเป็นแบบเน้นปากเป็นหลักนะแล้วก็ทุกอย่างบนหน้าเนี่ยก็จะดูคลีนแล้วก็ดูสะอาดนะวันนี้ใช้เป็นคูชั่นอันนี้คนถามมาเยอะมากจะบอกว่ามันดีมากของซันวาซูใช้แบบนิดเดียวไม่ต้องเยอะพอลงไปแล้วจะรู้เลยว่าความสวยมันเป็นยังไงจริงๆหนูชอบการแบบว่าลงอย่างแบบบางๆทุกคนทำให้แบบผิวดูเป็นธรรมชาติด้วยแล้วก็ดูไม่หนาจนเกินไปด้วยแล้วก็โอกาสที่มันจะแบบว่าติดแมสอะไรเงี้ยก็มีน้อยลงช่วงตรงหน้าแก้มทุกคนหนูจะไม่ค่อยลงพวกคูชั่นรองพื้นอะไรเงี้ยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าชอบความที่แบบว่ามันให้ความรู้สึกบางๆมากกว่าดูสวยแบบบางๆเบาๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราลงแบบพวกนี้หนาเกินไปมันจะไม่ได้แบบ texture ของความที่มันควรจะเป็นเช่นให้มันโกลว์ดูกระจายแสงอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยนะเห็นปะสวยนี่ก็คือหน้าหลังจากที่ลงคูชั่นอย่างเดียวสวยเลยก็เดี๋ยวใช้คอนซีลเลอร์นี้ Innisfree นะคะเน้นแบบนี่ก็จะเน้นไม่เยอะนะเน้นให้มันแบบกระจายแสงเฉยๆก็จะเห็นว่านุกใช้พับคนละอันกับที่ใช้ลงคุชชั่นเมื่อกี้ใช่ปะถ้าสมมติว่าใช้อันเดียวกันนุกรู้สึกว่ามันจะทำให้เนื้อคอนซีลเลอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันไปผสมกับตัวที่มันเป็นพับคุชชั่นแล้วมันจะทำให้ความรู้สึกในการใช้คุชชั่นมันแบบเปลี่ยนไปถ้าความรู้สึกนั้นมันเปลี่ยนไปแล้วคุชชั่นจะไม่ค่อยสวยเหมือนเดิมว่าใครมีสิวก็คือปกปิดได้เลยทำตามสะดวกสบายแต่ว่านี่ก็คือมีแค่แบบรอยสิวเล็กๆอยู่ตรงหน้าผากอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราจะเซตพวกแป้งนะคะก็จะลงแค่แบบว่าตรงช่วงที่มันควรจะลงแบบเบาๆวันนี้จะใช้แป้งแบบเป็นแป้ง translucent ของ NARS อันนี้คือแบบสวยมากมันจะเป็นแบบแป้งมันจะมีความเงานุกอย่างนุกอย่างเงี้ยนุกลงตรงแบบช่วงแก้มเพราะว่าเวลาปัดบัตรออนตรงแก้มแล้วแบบบัตรออนมันไม่ติดกับแป้งถ้าเราไม่ลงเรารู้สึกว่าเวลาเรากดบรัชออนลงไปที่หน้าเวลาเราเอาแป้งจุ่มแล้วมันจะทำให้แบบเนื้อบัตรออนเสียเว้ยเคยแบบว่าอยู่ๆบัตรออนก็เป็นแบบแป้งเป็นลาอะไรอย่างงี้ปะมันเหมือนมันแบบมันชื้นอะไรเงี้ยก็ชอบให้มันแบบดูสะอาดคลีนแล้วก็เดี๋ยวจะปัดแก้มไว้เลยเพราะว่าอยากจะพยายามคุมโทนสีหน้าของเราให้มันดูอ่อนเยาว์แล้วก็ดูแบบอ่อนหวานที่สุดอะไรอย่างงี้นะวันนี้จะใช้บรัชออนเป็นของคลินิกสี Nude Pop มีความน่ารักดูดิจริงๆแล้วตัวนี้มันจะเป็นบัตรออนที่แบบรู้สึกว่าปัดยังไงมันก็ไม่เข้มคือต่อให้เราแบบมือหนักขนาดไหนหนูก็รู้สึกว่าบัตรออนของสีเนี้ยของคลินิกเป็นบัตรออนที่ทำให้ความรู้สึกแบบว่ายังไงก็บางกดลงไปแค่ช่วงตรงนี้คิดถึงคลิปแต่งหน้าปะเราเอา Q&A มาตอบในนี้ดีไหมเริ่มที่ Q&A แรกคุณนุกสัดส่วนเท่าไหร่คะส่วนสูงน้ำหนักตอนนี้น้ำหนักประมาณสัก41ค่ะเพราะว่าอยู่บ้านแล้วก็แบบค่อนข้างเบื่ออาหารสูงส่วนสูงก็คือ158สัดส่วนอื่นๆก็คืออก32เอว23สะโพก32ใส่รองเท้าไซส์36นี่ได้ละมันจะมีความแบบอ่อนๆนะเพราะว่านุกอยากให้มันแบบดูสว่างไสวเห็นปะคือแบบดูจากในกล้องนี้ก็คือรู้สึกว่าดูอ่อนเยาว์ดูแบบดูเป็นเด็กสาวเขียนคิ้วอันนี้ก็คือตามปกติที่เราเขียนเลยวันนี้ใช้ที่เขียนคิ้วก็ของอนาตาเซียมันเป็นที่เขียนคิ้วที่แบบว่าสีสวยมากแล้วก็แบบอ่อนดีอะไรเงี้ยเขียนง่ายคำถามต่อไปก็คือที่มาของชื่ออันนี้ก็เป็นคำถามที่แบบว่าได้รับการถามมาค่อนข้างเยอะว่าแบบเฮ้ยชื่อเนี้ยได้มาแต่ใดมาสมัยก่อนเนี่ยก็คือชอบเน็ตไอดอลเกาหลีอยู่คนนึงเขาชื่อมิกกี้แต่ตอนนี้คือเขาหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วเขาก็แบบว่าเปิดร้านเสื้อผ้าชื่อ Girls Holic แล้วก็คือแบบ N เนี่ยก็คือย่อมาจากชื่อนุกเองก็คือนุกใช่ไหมมันเป็นชื่อตั้งแต่สมัยแบบมัธยมทุกคนดีก็ย่อมาจากชื่อเพื่อนสนิทนะคะชื่อดีมแล้วก็โฮลิกก็คือเป็นชื่อร้านเสื้อผ้าที่เขาแบบตั้งขายนะคือนุกก็เอามายำรวมกันใช้มาสคาร่าคิ้วอันนี้ของคีโอนะคนแบบทำไมต้องเป็นชื่อนี้แบบพอมันใช้มานานแล้วทุกคนมันก็คิดนามแฝงไม่ออกแล้วนึกออกปะคือนุกก็แบบว่าแก่ลงทุกวันค่ะนามแฝงนุกก็จะให้มานั่งคิดแบบสมัยวัยรุ่นมันก็มีความยากนะถ้ารู้สึกว่าต้องมาตั้งนามแฝงใหม่อะไรเงี้ยก็เลยแบบใช้ชื่อนี้ไปก็ได้อะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นที่มาว่าทำไมทุกวันนี้ก็ยังใช้ชื่อนี้อยู่นะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่ามีชื่อใหม่ๆมาเสนอแนะว่าเฮ้ยแบบคุณนุกน่าจะเหมาะกับชื่อนี้นะคะทุกคนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ว่าเราจะใช้ชื่อนี้แทนก็ได้นะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็นึกไม่ออกเหมือนกันค่ะว่าจะใช้ชื่ออะไรนะคะ
มาแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเรามาเชดดิ้งกันก่อนเพราะว่าวันนี้อยากจะให้ดูแบบเรียวเล็กนิดนึงซึ่งปกติก็เรียวเล็กอยู่แล้วแต่ว่าเผื่อแบบเพื่อนๆไปทำตามอะไรเงี้ยก็อยากจะแนะนำแบบเครื่องสำอางให้มันครบๆอะไรเงี้ยนะคะอันนี้เป็นของเปียสีก็ที่ใช้ก็คือสี02อันเนี้ยสวยมากเพราะว่าเวลาเอาแบบไล่จมูกอะไรเงี้ยแล้วมันดูไม่ค่อยโป๊ะก็จะทำแบบน้อยๆพอเพราะว่าจริงๆเราก็ทำจมูกมาแล้วอะมันก็ไม่ได้อยากจะได้อะไรชัดเจนขนาดนั้นนะแต่ว่าส่วนที่รู้สึกว่าถ้าลงแล้วจะสวยนะคะแล้วก็ดูไม่เป็นแบบเป็นขั้นๆก็คือตรงช่วงที่มันเป็นแบบช่วงกรอบหน้าตรงเนี้ยก็คือเน้นถ้าสมมติว่าใครแบบชอบทำผมเปิดหน้าผากอะตรงช่วงตรงเนี้ยมันก็จะสร้างเหมือนเงาอะให้มันดูให้หน้าเราดูแบบว่าเล็กลงแล้วก็ดูสมูทสกินมากขึ้นนะอันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าเราอะชอบแบบไหนนะถ้าสมมติว่าใครจะแบบจะไล่จมูกเยอะอันเนี้ยก็คือแล้วแต่ถ้าอยากให้มันสั้นๆเราก็ทาไอเชดดิ้งเนี่ยมาถึงตรงช่วงตรงนี้เลยก็ได้มันก็จะทำให้จมูกเราโดยรวมดูสั้นลงถ้าเกิดว่าใครอยากให้มันยาวก็สามารถแบบทำทั้งแท่งลงมาได้เลยแต่หนูรู้สึกว่าในการทำทั้งแท่งลงมามันแบบมันไม่สวยทุกคนมันเป็นแท่งจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะมาแล้วเดี๋ยวเราจะแต่งตากันวันนี้เราจะใช้พาเลตของซูเปอร์มัมซึ่งได้มาแล้วก็ยังไม่ได้แกะมาใช้เลยแต่ว่าพาเลตมันน่ารักมากซึ่งสีข้างในอ่ะมันมีเยอะมาก20สีให้ดูก่อนมันจะเยอะอะไรได้ขนาดนั้นนะคะเดี๋ยวจะสวอตให้ดูคร่าวๆก่อนเพราะว่าไอ้พวกพาเลตสีเยอะๆอย่างเงี้ยหลายๆคนค่อนข้างแบบเฮ้ยมันจะติดหรือเปล่าหรือว่ามันจะติดดีไหมล่ะถ้าสมมติว่าสีมาเยอะขนาดนี้พิกเมนต์มันแน่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยจะได้แบบเข้าใจตรงกันก็คือตรงเนี้ยดูจากตรงเนี้ยมันค่อนข้างอ่อนเพราะว่านุกอะไม่มีอะไรอยู่บนผิวตรงนี้เลยนะถ้าเราเอาไปลงที่ตาเนี่ยมันก็ติดอยู่แล้วเพราะว่าปกติแล้วเราก็ลงพวกรองพื้นอายแชโดว์เบสอะไรเงี้ยแล้วแต่เนาะกลิตเตอร์อย่างเงี้ยมันค่อนข้างแน่นมันก็จะไม่ค่อยฟอเอานะคะตาวันนี้ก็จะใช้สีที่ค่อนข้างจะเป็นนูดโทนเหมือนกันเพราะว่าเราไม่อยากให้อะไรดึงความสนใจจากปากเราเพราะวันนี้เราจะทาปากแบบตั้งใจนะคะใช้สีนี้ลงกันสีอ่อนมันก็คือลงให้ทั่วเปลือกตาลงไว้ให้ทั่วเลยนุกใช้อีกสีหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ก็จะลงไปที่ข้างล่างทำให้ใต้ตาเราดูสว่างสวยขึ้นลงมาถึงหัวตาเลยแล้วก็เกลี่ยให้มันมาบรรจบกันตรงข้างหลังนี้คอนแทคเลนส์ก็คือสวยมากเดี๋ยวแปะชื่อรุ่นไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวใช้สีที่มันแบบเป็นสีช่องที่3ของเขานะให้มันเข้มขึ้นมาหน่อยนึงลงตรงชั้นพับตาของเราโดยรวมวันนี้คือจริงๆเราอยากให้ลุคมันดูค่อนข้างไปในทางแมตต์ผิวแล้วค่อนข้างกลอสแล้วเดี๋ยวปากเราก็มีความแบบว่ากลอสอีกก็จริงๆอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะถ้าสมมติว่าเราอยากแบบว่าจะวิ้งวาวสกาวใจอะไรเงี้ยเราก็สามารถใส่ไปได้แต่ว่าแล้วแต่คนชอบโอเคเดี๋ยวจะทำดอลลี่อายก่อนก็ใช้ดินสอเขียนคิ้วที่เราใช้มาแล้วก็ทำตาอย่างเงี้ยแล้วก็เขียนลงไปสำหรับใครที่คลินิกปิดหรือแบบงบประมาณหมดในการฉีดดอลลี่อายอันนี้ก็จะช่วยได้เวลาเขียนก็คือแล้วแต่เลยว่าเราอยากกำหนดให้มันใหญ่เล็กแค่ไหนนะบางคนแบบชอบให้ข้างหน้ามันเรียวๆข้างหลังมันใหญ่ๆหรือบางคนชอบให้มันใหญ่ไปทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยก็อันนี้แล้วแต่ที่เราทำโอเคเดี๋ยวดันขนตาแล้วก็เดี๋ยวจะปัดมาสคาร่าวันนี้ก็จะใช้แบบใสเพราะว่าเดี๋ยวจะติดขนตาปลอมแบบสาวชาวจีนให้ดูมาสคาร่าแบบใสใช้ของ E2D เอาไว้ฟิกขนตาเราให้มันดูหนาดูยาวอะไรเงี้ยปกติเขาก็ใช้สำหรับแบบกับมาสคาร่าสีดำใช่ป่ะแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ปัดสีดำเราก็ใช้อย่างนี้ก็ได้เห็นป่ะว่ามันจะแบบทำให้ขนตาเรามันเชิดขึ้นมาถึง Q&A ที่3ระหว่างปัดขนตานะคะเป็น Q&A ที่แบบคนถามมาเยอะมากว่าสโนว์หายไปไหนคือตั้งแต่ที่แบบสโนว์ไปรักษาอาการมาก็คือน้องไปทำหมันมาแล้วก็คือตาน้องได้บอดลงนะคะเพราะว่าแพ้ยาสลบแล้วทีนี้มันก็กลับบ้านมาเนี่ยมันก็มีอาการว่าเครียดมากเพราะว่าเหมือนมันเครียดที่มันมองไม่เห็นด้วยแล้วมันก็เครียดที่แบบว่าปกติมันก็เกลียดดิ๊กดิ๊กกับมู่อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบว่าน้องมีอาการค่อนข้างเครียดนะคะอาการเครียดของน้องก็คือน้องฉี่ไม่เป็นที่เป็นทางเลยแล้วก็อารมณ์ฉุนเฉียวง่ายมากแล้วก็ได้ความเห็นว่าเราจะให้น้องไปกับคนอื่นที่เขาไม่มีแมวเลี้ยงคือเหมือนมันไม่สามารถอยู่ร่วมกันกับแมวตัวอื่นได้ไม่เอนจอยอย่างยิ่งอะไรเงี้ยหนูก็คิดถึงสุขภาพจิตของแมวเป็นหลักอะไรเงี้ยนะหนูก็เลยยกสโนว์ไปให้เพื่อนของเพื่อนไปแล้วเรียบร้อยนะคะซึ่งตอนนี้น้องก็คืออ้วนท้วนสมบูรณ์แล้วก็น่าจะมองเห็นได้เหมือนเดิมแล้ว
จากการคาดเดาในการเล่นกันของแมวกับเจ้าของอะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่ามันก็น่าจะแบบกลับมามองเห็นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยซึ่งหนูก็รู้สึกแฮปปี้นะที่น้องกลับมามองเห็นได้อะไรเงี้ยหลังจากที่ทำแล้วเรียบร้อยเราก็จะติดขนตาปลอมกันขนตาปลอมที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นแบบที่มันเป็นช่อแบบช่อเดียวนี่ก็คือกำลังฮิตมากแต่หลายคนถามว่าติดยากไหมใช้ความพยายามนิดหน่อยในการติดนะคะก็เวลาเราติดเนี่ยเราจะติดจากช่อตรงกลางก่อนก็คือกลางตาเป็นหลักนะคะแล้วก็ค่อยๆไล่จากซ้ายขวาส่วนใหญ่จะติดประมาณ 4-5 ช่อเนี่ยก็แล้วแต่นะกาวติดขนตาปลอมที่ใช้เนี่ยก็คือนุกแนะนำของ D Up ชื่อดีแล้วก็ UP D Up นะคะเป็นของญี่ปุ่นแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็ใช้กาวติดขนตาที่แบบแถมๆมาได้เพราะว่าของนุกเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนแล้วเหมือนกันนะคะแล้วก็ไอขนตาที่ใช้ประมาณ12มิลนะที่แนะนำเนี่ยเราสามารถเอากาวขนตาทาไปบนสิ่งของต่างๆมันไม่ต้องมาเปิดปิดบ่อยๆนะที่แบบช้อนเชิญอะไรก็ได้อะที่มันอยู่ใกล้ๆเรานะคะแล้วก็เอาขนตาจุ๊บลงไปในกาวแล้วก็รอมานิดนึงเวลาติดก็คือติดช่อกลางก่อนสำคัญมากติดเข้าไปที่ข้างล่างขนตาจริงเหมือนเราแค่วางลงไปอะช่อแรกแล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปให้ครบจริงๆหนูคิดว่าเดี๋ยวหนูจะขอไปติดก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีนึงว่ามันติดยังไงเพราะมันต้องใช้พลังนิดนึงนะประมาณสัก 3-4 นาทีอะไรเงี้ยต่อข้างหลังจากไว้รวมพลังลมปราณมานะคะก็ติดทั้งหมด5ช่อนะ3ช่อหลังตรงนี้ตรงกลางตรงนี้นะคะใช้แบบ12มิลเนาะแล้วก็ข้างหน้า2ช่อนี้ใช้แบบ10มิลนะคะนี่สวยมากแล้วก็เดี๋ยวใช้อายไลเนอร์นะจริงๆแล้วมันเป็นที่ทำดอลลี่อายเป็นของจีนแต่ว่านุกลืมเอาอายไลเนอร์มานุกก็เลยเอานี้มาใช้แทนสีมันก็ได้อยู่นะแม่อายไลเนอร์แค่บางๆอะค่ะเฉพาะหางตาเราก็จะดูโหกลมโตเช็คแล้วเรียบร้อยมีความแบบสวยใสสะอาดประมาณนึง เดี๋ยวเราจะปัดเป็นขนตาล่างนะคะเพื่อให้แบบว่าตาเราโตขึ้นนะแต่ว่าขนตาล่างเนี่ยเราจะปัดเฉพาะแค่ตรงกลางตาดำมันก็จะทำให้ตาที่เราเขียนไว้มันยังดูโตอยู่ก็ไม่ต้องปัดแบบหนามากหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะใช้ไฮไลท์นะคะเป็นของจีนอีกเหมือนกันลิปใหม่ที่จะใช้วันนี้นะคะเป็นลิปของ Supermom Glossy ซึ่งลองดูแล้วมันมีความสวยมากเลยแล้วก็เป็นลิปที่กำลังฮิตตอนนี้คือเนื้อเนี่ยมันจะออกว่าเป็นกลอสนิดนึงแต่ว่าพอมันไปสักพักนึงเนี่ยมันจะเป็นทีนแล้วมันจะติดทนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้นะคะแนะนำว่าอย่าทาพลาดเพราะถ้าสมมติว่าทาพลาดแล้วเนี่ยมันจะติดทนนานมากแล้วก็จะเลอะแบบเช็ดออกยากมากๆนะคะแล้วก็สีของเขาทำมาทั้งหมด9สีเนาะสีที่อย่างเราแนะนำเนี่ยก็คือมีสีเบอร์2เบอร์3เบอร์9เบอร์6อะไรเงี้ยขอกบสีปากอีกนิดนึงจะได้แบบทุกคนจะได้เห็นลิปชัดไปเลยจริงขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ควรทำทุกคนเพราะว่ามันจะได้แบบทาลิปอะไรก็จะได้สวยนะเอาคอนซีลเลอร์ลงเดี๋ยววันนี้นุ้งก็ใช้2สีนะคะอันนี้เป็นสี02สีฟิกสีนี้สวยมากมันจะเป็นสีแบบชมพูอมม่วงนิดนึงนะเนื้อเขาจะมีความแบบเห็นป่ะมันจะมีความเงาเป็นกลอสนิดนึงอะอันนี้มันจะไม่เหมือนของแบบแบรนด์เกาหลีนะคะทุกคนคือถ้าสมมติว่าอย่างเป็นของเกาหลีอย่างเงี้ยก็คือมันจะมีความแบบหนึบหนับปากนิดนึงแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นกลอสที่แบบว่าไม่มีความรู้สึกว่าเหนียวเลยมันดูแบบจุยซี่สุขภาพดีไอความเงาบนปากตรงเนี้ยอันนี้เบอร์2นะมันหายไปอะทุกคนมันจะให้ความติดทนมากคือมันจะไม่ติดแมสหลานหนูแนะนำว่าให้ใช้ทิชชู่อะคือซับแล้วก็คือทาซ้ำอีกรอบแล้วก็คือซับมันจะอยู่ทนนานตลอดทั้งวันอยู่ได้ถึงวันพรุ่งนี้อันนี้คือพูดเลยว่ามันติดทนนานมากสีเดียวก็คือเฮ้ยสวยเราก็จะเพิ่มความเข้มให้กับมันนะคะด้วยสีเบอร์9เบอร์นี้ก็เป็นเบอร์โปรดของนุกเหมือนกันนะเป็น2สีที่นุกพิกเลยว่าเอ้ยสวยจริงอันนี้ก็จะเป็นโทนแบบโทนสีแดงพัมๆแค่ลงก็สวยคือนุกจะค่อยๆลงทุกคนเห็นไหมไม่ได้แบบว่าปาดปากไปทีเดียวเพราะถ้าสมมติว่าเราแบบลงไปเยอะๆทีเดียวนุกรู้สึกว่ามันทำให้มัน texture มันดูเข้มเกินไปแล้วมันดูไม่มีความแบบเบาของเนื้อสีมันนะทั้งจริงๆแล้วคือเราค่อยๆลงมันก็จะคุมได้ดีนะแล้วก็ข้างบนนะคะเวลาเราทำแล้วเราตั้งลิปขึ้นอย่างเงี้ยนะคะเราก็ทำให้มันเป็นปีกนกตรงนี้นิดหน่อยคือเรายังอยากคงสี2ที่เราลงไปก่อนอันนี้เพราะว่ามันมีความแบบชมพูใสมากอะ
พอเราทาปากเสร็จแล้วอะค่ะ เดี๋ยวตรงที่ช่วงตรงแบบมุมปากอย่างเงี้ยเราเอาคอนซีลเลอร์ทุกคนมาลงตรงข้างเลยลงให้มันเป็นอย่างเงี้ยกดเนื้อคอนซีลเลอร์ลงไว้ให้มันตรงขอบปากมันแบบมันดูยกขึ้นเอาอันนี้มาอันนี้นะเชดดิ้งแบบตรงคอนิดนึงให้กับตรงล่างๆปากเนี่ย เป็นการแบบเน้นปากเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปทำผมมาเมื่อกี้ก็คือไปไลฟ์ IG มาเสียงกระแสตอบรับคือดีมากเว้ยว่าแบบให้ใช้ฟิลเตอร์ IG อันไหนสรุปว่าก็คือแต่งหน้าเอานะคะ ไม่ได้ใช้แต่อย่างใดนี่สวยมากโดยเฉพาะลิปสติกคือแนะนำให้มีเลยเบอร์ 2 เบอร์ 9 คือที่ 1 หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวไว้จะมาแต่งหน้าให้ดูบ่อยๆแล้วกันเพราะว่าคิดถึงทุกคนมากๆเหมือนกันนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย I still feel like my